สวัสดีครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องการเล่นเทคนิคทรีโมโลนะครับเทคนิคการเล่นทรีโมโลก็จะเป็นเรื่องของการรัวเสียงโดยการใช้นิ้วทั้ง4นิ้วนะครับ P I M A ฮะเล่นคล้ายๆกับเล่นเกานี่แหละครับแต่ว่าเราเรียงนิ้วให้เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะพิเศษนะฮะสำหรับการเล่นเทคนิคแบบนี้เราจะใช้นิ้ว4นิ้วที่เรียงอย่างนี้นะครับ P A M I นะครับ P ก็คือนิ้วโป้ง A นิ้วนาง M นิ้วกลางแล้วก็ I นิ้วชี้นะครับการเล่นเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก่อนอื่นเซตมือลงบนกีตาร์ก่อนนะครับคราวที่แล้วพูดถึงเรื่องของรูปแบบมือขวานะฮะการเล่นเช่น P I M A P I M A นะครับแต่คราวนี้ลองเล่นสลับนะครับเป็น P A M I P A M I P A M I ลักษณะอย่างนี้นะครับพอเล่นรักษาระยะห่างระหว่างเสียงให้เท่ากันนะครับพอเริ่มเล่นคล่องแล้วก็เร็วขึ้นนะครับคราวนี้แทนที่จะเล่นต่างสายกันคือสาย4321ก็ลองย้ายทั้ง3นิ้วนี้ลงมาที่สายที่1นะฮะรูปของมือก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอย่างนี้นะครับจับสายที่1ไว้ซึ่งว่าจะเป็นสายที่ใช้เล่นเป็นหลักในการสร้างเสียงเมโลดี้นะครับเริ่มเล่นก็ใช้แบบเดิม P A M ทำไมนะฮะ P A M I Pรักษาระยะห่างให้เท่ากันนะฮะแบ่งออกเป็น2ส่วนคือเบส P นะครับแล้วก็ A M I นะฮะส่วนที่1ส่วนที่2 2ส่วนนี้เล่นเชื่อมต่อกันการวางนิ้วควรจะมีระเบียบการวางนะครับอย่าวางสเปะสปะนิ้วควรจะเรียงชิดติดกันอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่านิ้ว อยู่ในรูปที่ค่อนข้างที่จะไม่เป็นระเบียบการเล่นก็อาจจะไม่นุ่มนวลไม่ไหลรื่นเท่าที่ควรนะครับลองเล่นจากสายเปิด4 3 2เอ้ย4แล้วก็1ไปก่อน4แล้วก็สาย1นะฮะจากนั้นลองเปลี่ยนสายเบสสลับเป็นนะครับ4 3 2 3 2 3 4เล่นให้เร็วขึ้นอย่างนี้นะครับลองมาเล่นเป็นคอร์ดนะฮะอย่างเช่นคอร์ด A7 คอร์ด A นี้เบสอยู่สายที่5นะฮะใช้เบสสาย5 4 2 4 2 4 5อย่างนี้นะครับอ
ริ่มต้นของบทเพลงพระราชนิพนธ์สายฝนนะครับอย่างนี้นะฮะทีนี้เคล็ดลับหรือว่าทริคการเล่นทริมาโร่ให้ดูเรียบรื่นนะฮะไหลนุ่มนวลก็คือเรื่องของไดนามิกมือที่เราเล่นมีจังหวะที่ระยะห่างเท่ากันแน่นอนแล้วความเร็วคงที่แล้วก็ควรจะต้องเพิ่มในเรื่องของความหนักเบาคือเรื่องของไดนามิกเข้าไปด้วยนะฮะโดยเราจะต้องเริ่มฝึกจากเสียงเบาก่อนใช้คอร์ด A7 เหมือนเดิมนะครับเป็นแบบเสียงเบาทีนี้ลองให้ดังขึ้นมาในระดับปานกลางแล้วทำให้ดังมากขึ้นทีนี้ทั้ง3อันเนี่ยเอามาเรียงต่อกันคือเริ่มจากเบากลางแล้วก็ดังที่สุดจากนั้นก็ดังกลางแล้วก็ลงมาเบาที่สุดนะครับสลับไปเรื่อยการฝึกควบคุมน้ำหนักมือจากเบาไปดังแล้วก็ดังกลับมาเบาในการเล่นเพลงแค่จังหวะไม่กี่จังหวะหรือประโยคหรือวลีของเพลงเพียงสั้นๆการใส่ไดนามิกเข้าไปก็จะช่วยทำให้เพลงมีความน่าสนใจมากขึ้นอย่างเช่นเพลงสายฝนเริ่มต้นด้วยคอร์ด A7 คอร์ด A นะครับเริ่มจากเบาไปกลางเห็นไหมฮะเบาแล้วก็กลับมาเบาอีกเบาไปกลางแล้วอาจจะดังนิดหน่อยแล้วกลับมากลางแล้วก็เบาอีกเป็นรูปประโยคของเพลงนะฮะให้เสียงเรียบเท่ากันหมดเบาก็เบาเหมือนกันหมดดังก็ดังเหมือนกันหมดอาจจะขาดความน่าสนใจนะครับทดลองฝึกกันดูนะครับสวัสดีครับ